เร็วนำมีนุ้นมีซับนะครับนกตัวนี้เสียงกลาง1กุกออกครั้งแรกนะครับครับออกครั้งแรกนะครับลีนธรรมดาโบลีนแห้งนะครับบางตัวลีนจนขนดุดนะครับแต่ว่าก็อดทนเอานะครับ FC ฮัดนกฝึกนกใหม่ให้มีความเพียรความพยายามนะครับขยันเอาออกสังเกตนกต่อเขานำเวลามันเศร้าเห็ดอ่อนลงเขาก็ยุดซะก่อนอย่าเอาออกต่อเนื่องนะครับออกต่อเนื่องเมื่อใดนะครับนกฝึกเพราะว่าเพิ่นจะลบเราต้องเบิ่งสังเกตเพิ่นนะครับสังเกตอยู่บ้านเพิ่นหาวบอเอามาปลาเพิ่นตอดเหยื่อบอนะครับก่อนกลับก็ต้องเอาตอดเหยื่อในพะเนียดก่อนจังจะไปฮัดกินในกรงนะครับฮัดให้เพิ่นกินในพะเนียดซะก่อนจังเอากลับบ้านนะครับสำหรับนกฝึกก็บ่มีหยังมากมายนะครับฝึกนกฮัดนกแต่ว่าก็ใส่เวลาใส่ความใจเย็นใส่ความอดทนนะครับสามจะได้นกต่อเก่งๆมาขำมาคูนมาเป็นนกชั่วโมงบินได้หลายก็ต้องมีความอดทนนะครับสำหรับ FC เด่นนกใหม่ฮัดนกนะครับที่อาจารย์ท่านเก่าเพิ่นหูอยู่แล้วนะครับเพิ่นเก่งอยู่แล้วนะครับมาแนะนำอาจารย์ที่พึ่งเด่นนะครับพึ่งเด่นพึ่งฮัดพึ่งบ่เคยฝึกมีแต่สื่อเอานะครับผมก็อยากแนะนำคือให้ฮัดเอาดีกว่านะครับจะได้หูรสชาติของการฮัดนกเป็นจังไดนะครับมันยากบ่สามสิได้เป็นนกต่อนะสวัสดีครับอาจารย์ทุกท่าน FC ทุกคนครับมื้อนี้ก็เป็นวันพุธที่22ตุลา2568นะครับตอนเช้าๆนะครับพา FC พาอาจารย์ออกมาเวลา6:47 นาทีนะครับตอนเช้าๆอากาศดีๆนะครับแจ่มๆนะมาเอานกไม้ออกมาประมาณสักค้อนนะครับเดี๋ยวก็พา FC กลับนะครับเพราะว่าจะได้ไปเฮ็ดพะเนียดนะครับมื้อนี้ไปสานตัวเรือนพะเนียดให้ FC ทั้งมหาสารคามผมจะพา FC ใส่บริเวณนี่นะครับเขาเหลือง FC ครับเขาเหลืองเต็มทงไฮทงหน้าแล้วนะครับเอานกไม้มาตัวหนึ่งเอาออกมาครั้งแรกนะครับอีกตัวหนึ่งเอาออกมาเทื่อที่2นะครับนกเสียงกลางลงทั้ง2ตัว1กุกนะครับเดี๋ยวจะให้อาจารย์ได้ฟังเสียงนะครับทั้ง2ตัวเลยผมจะติดไม้ทั้ง2ตัวเลยนะครับ FC อาจารย์ทุกท่านให้ฟังกันนะครับเพิ่นจะปากจะว่าวอนะครับนกไม้ต้องหาหมองสงัดแน่นะครับคนเพ่นผ่านจะใส่บ่ได้เห็นคนเพิ่นจะบ่ค่อยขันนะครับนกไม้หาหมองคนบ่ค่อยยางเพ่นผ่านนะครับครับเขาก็เหลืองโคบแล้วนะครับแต่ว่าก็ยังบ่ทันได้มีซื้อนะครับนก2ตัวนี่นกฝึก2ตัวนี่เดี๋ยวจะตั้งซื้อนะครับให้เพิ่นจับเฉลยได้ก่อนนะครับถึงจะได้ตั้งซื้อเพิ่นนะครับอากาศมื้อนี้ก็ถือว่านิ่งตอนเช้านะครับสวยมาอาจจะล่มเหมือนเดิมคือเมื่อวานนี่นะครับ FC สวยมาจะเริ่มล่มจังมาฝ่ามาฝึกนกตะเช้านะครับ FC ลงไปใส่สายรุมลองเบิ่งซ้ายนี่คงจะบ่สงัดนะครับครับทงไฮทงหน้านะครับบรรยากาศถุงสีทองนะครับร่วงเขานี่ก็บ่เกินวันเสาร์อาทิตย์นะครับเพิ่นจะมาเกี่ยวแล้วนะครับเขาประมาณคือจะเกี่ยวนะครับประมาณวันเสาร์วันอาทิตย์นี่คงจะบ่เหลือนะครับเขาทงนี่คงเกี่ยวแน่นอนนะครับเดี๋ยวจะหาใส่บริเวณนี้ลองเบิ่งนะครับ FC อาจารย์ทุกท่านใส่ไก่ๆกันด้วยนะครับให้เพิ่นตัวกันขันหลอกกันขันนกไม้ไปใส่ไก่กันบ่ได้นะครับพอได้เบิ่งทั่วถึงเวลาศัตรูมาอันตรายมากครับพอได้เบิ่งท่านเอาท่านนะครับครับเดี๋ยวผมจะใส่ไม้ทั้ง2ตัวให้ได้ฟังกันนะครับครับบริเวณนี้เพิ่นก็เกี่ยวเขาแล้วนะครับเกี่ยวเขาแล้ว2 วันแล้วลักษณะต่อเฟืองนะครับมองใส่นี่
เดี๋ยวจะเอาตัวออกมาข้างแรกใส่ต้นนี้นะครับตัวออกมาข้างสองผมจะไปใส่ต้นบากนะครับผมจะใส่พวกไกลกัน FC เดี๋ยวขออนุญาตแป๊บนึงนะครับผมจะเอาออกข้างแรกใส่นี้นะครับแต่ว่าผมจะติดไม้ทั้งสองนะครับให้ได้ฟังกันเพราะว่าผมจะได้ใส่ข้อนแรกข้อนเดียวแล้วก็เอานกกินเนื้อแล้วก็อวยกลับเลยนะครับนกใหม่จะมาลุ้นกันนะครับเพิ่นจะปากจะว่าบ่เอาเปิดประเภทกับบ่ค่อยแค่ค่อยดีนะครับนกตัวนี้นะครับจะมาชมกันเพิ่นจะปากจะว่าบ่